เคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ประกอบบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ยังจะไม่จ่ายไฟ300เข้ามานะเราก็จะทดสอบด้วยการจ่ายไฟ25โวลต์เข้ามาตรงนี้นะครับแรงดัน25โวลต์นะดูที่มิเตอร์นะครับประมาณนี้นะครับ25โวลต์นะจากนั้นเราก็ตรวจสอบดู IF ว่าเขาทำงานได้ไหมนะครับถ้าทำงานได้ก็อยู่ประมาณสัก12ถึง14โวลต์นะครับประมาณนี้นะ14โวลต์นะครับ IF ทำงานได้แล้วนะก็ขา8ก็มีไฟประมาณสัก 4.7 4.8 โวลต์อันนี้ขา9นะครับเรียบร้อยนะคราวนี้เรามาตรวจสอบตัววงจรวอลลุ่มกันนะครับเพราะว่าไม่แน่อาจจะยังมีปัญหาเดิมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเช็คที่จุดพิน6ตรงนี้นะครับพิน6ตรงนี้ต้องได้ประมาณ 0-3 โวลต์นะครับถ้าไม่ได้นี่แสดงว่าชุดวอลลุ่มหรือว่าชุดด้านนี้นะครับอันนี้เป็นวอลลุ่มนะอาจจะมีปัญหานะครับเราก็จะมีแรงดันไฟอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นแรงดันไฟป้อนกลับตรงนี้เป็นไฟลบเข้ามาซึ่งเรายังจะเช็คไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้จ่ายไฟจริงนะครับก็ไม่เป็นไรด้านนี้แต่ว่าก็จะมีแรงดันพุ่งเข้ามาถึงตรงนี้ประมาณเหลือถึงตรงนี้3โวลต์นะครับอาจจะเข้าจากตรงนี้จาก12โวลต์เป็น6โวลต์หรืออาจจะเท่าไหร่โดยประมาณนี้นะครับเราลองตรวจสอบที่พิน6ไปเลยนะครับลองดูนะผมก็จะใช้กราวของตัวนี้นะครับนี่นะ7812นะใช้กราวของเขานะครับต่อเข้าไปอันนี้เราตรวจสอบครับตรวจสอบในเบื้องต้นก่อนเรายังไม่ได้ไปทดลองเชื่อมอาจจะหายแล้วนะครับถ้าหายก็อาจจะเป็นเพราะ C แทนทาลัมตัวนี้นะครับลองดูครับคราวนี้ผมจะจ่ายไฟเข้ามาแล้วนะครับพินที่6นะพินที่6นะครับ1 2 3 4 5 6พินที่6พินนี้นะครับพินที่6พินนี้นะจากนั้นเราปรับวอลลุ่มตรงนี้ครับวอลลุ่มนะผมหมุนขึ้นนะครับหมุนขึ้นก็ได้อยู่ประมาณสัก3โวลต์ 3.2 โวลต์ก็อยู่ประมาณนี้แสดงว่าหมุนขึ้นลงได้ปกตินะครับตรงนี้นะไม่มีปัญหาอะไรถ้าหมุนขึ้นลงได้แสดงว่าตรงไหนไม่มีปัญหาบ้างก็คือจากจุดนี้ครับ12โวลต์ผ่านทรานซิสเตอร์ตรงนี้แล้วก็ผ่านชุดวอลลุ่มเข้ามานะครับอันนี้คือซ็อกเก็ตวอลลุ่มนะตรงนี้ครับไฟจะเข้าขา3ออกขากลางนะครับแล้วก็ผ่านซิมเมอร์อีกตัวหนึ่งจนมาถึงตรงนี้ถือว่าปกติแล้วนะครับแต่ถ้าใครจะวัดตรงนี้ก็วัดที่วอลลุ่มดูนะครับวอลลุ่มนะตรงนี้ขา3ไฟเข้า7โวลต์ไฟเข้า7โวลต์นะครับก็ขากลางคราวนี้ขากลางก็ไฟออกครับไฟออกประมาณสัก7โวลต์เข้า7โวลต์ออก7โวลต์จาก7โวลต์ตรงนี้นะครับจาก7โวลต์ตรงนี้คือ7โวลต์ครับเขาจะผ่านทิมเมอร์ครับจนมาถึงตรงนี้เหลือประมาณสัก3โวลต์โดยประมาณนั้นก็ถือว่าปกติด้านนี้นะครับปกติแล้วนะก็ถ้ายังเชื่อมอ่อนอยู่เราก็อาจจะตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วในส่วนนี้ไม่มีอะไรครับก็จะเหลือในส่วนที่ป้อนกลับด้านนี้นะครับอาจจะมีอะไรขาดอะไรตรงนี้นะครับแล้วก็อยู่ในแผงตั้งคราวนี้ถ้าเป็นแผงตั้งครับคราวนี้เราก็ต้องไปตรวจสอบเราสามารถตรวจสอบได้เลยลองดูนะครับตามหลักการของเรานะในแผงตั้งครับคราวนี้เรามาไล่วงจรดูในแผงตั้งนี่ก็จะเป็นพินที่6นะครับตรงนี้นะเอาพุตของ CA3140 แล้วก็จะมีแรงดันเข้ามาด้านนี้นะครับเราก็ต้องทดสอบทรานซิสเตอร์ตัวนี้ว่ามีปัญหาอะไรไหมซึ่งทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทั้งหมดต่อมาตัวนี้จะต่อมาที่ขา9ครับเราจะทดสอบยังไงคราวนี้ลองดูนะขา9จะต้องมีแรงดันขึ้นถ้าขา9เนี่ยไม่มีการขยับของแรงดันขึ้นลงตรงนี้ก็แสดงว่าเขาปรับแรงดันเขาปรับกระแสหน้าตู้อะไรไม่ได้แต่ถ้าเราทดสอบขา9ตอนที่ทำงานอยู่จะไม่ได้ครับจะติด OC นะครับจะติด OC ขึ้นมาทันทีอาจจะมีปัญหานะครับก็ผมจะมีวิธีการทดสอบครับคราวนี้เราจะทดสอบยังไงคราวนี้ลองดูนะตรงพินป้อนกลับตรงนี้ครับผมจะทดสอบตรงนี้นะตรงพินป้อนกลับลองดูนะดูตรงนี้นะครับตรงพินป้อนกลับตรงนี้นะขาที่2เนี่ยจะวิ่งเข้าที่พิน4ครับพิน4นะแล้วคราวนี้ผมจะเอาไฟลบนะครับเอามิเตอร์นะเอามิเตอร์ไฟลบนี่มันจิ้มที่ขา2ตรงนี้ตรงกลางตรงนี้ตรงป้อนกลับถ้าปกตินะครับถ้าปกตินะขา9ครับที่พิน9นี่ในแผงตั้งนี่จะลดลงแรงดันจะลดลงแล้วจะติด OC ในบอร์ดของเขาจะติด OC แล้วตรงนี้จะตัดการทำงานจาก13โวลต์จะขึ้นเป็น25โวลต์ในทันทีอันนี้ถ้าเราทดสอบอย่างนี้ถือว่าออฟแอมป์ทำงานได้ปกติ IC อะไรต่างๆมาถึงตรงนี้ทำงานได้ปกตินะครับลองดูเส้นทางเขาก่อนนะ
จะยังไงดีจะเห็นไหมนี่ครับผมจะเอาตรงนี้นะผมจะเอามิเตอร์สีแดงนี่จิ้มลงตรงนี้นะครับซึ่งสีแดงจะเป็นลบนะสีแดงจะเป็นลบนะครับจิ้มปื๊ดเข้าไปเนี่ยตรงนี้จะติด OC ข้างในทันทีนะครับเมื่อติด OC ข้างในเนี่ยด้านนี้จะออฟแอมตัวนี้จะไม่ทำงานครับแล้วขา9เนี่ยจะต้องมีการขยับขึ้นลงไฟจะหายไฟจะมาไฟจะหายนะครับถ้าขา9ไฟหายด้วยเนี่ยไฟมาไฟหายด้วยนี่ก็จะทำให้ขา11 14เนี่ยเลื่อนไม่ออกด้วยนะครับจะประมาณนี้นะเราจะต้องเอาพินนี่ออกนะครับเอาตัวป้อนกลับออกนะเอาออกก่อนเลยนะครับเอาออกนะเอาออกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมปิดไฟก่อนนะพอออกเสร็จเดี๋ยวจะวัดให้ดูก่อนนะ1เราจะต้องหาขากลางตรงนี้นะครับขาที่ต่อกับพิน4โดยตรงนะลองดูก่อนนะครับพินที่4นะ1 2 3 4พิน4ตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นขากลางนะครับขาอื่นเขาจะไม่ต่อนะเนี่ยพิน4ต่ออยู่ขากลางนะแต่ต้องลอยชุดนี้ออกนะครับต้องลอยชุดนี้ออกนะเราจะตรวจสอบระบบการทำงานของเขานะครับว่าทำงานได้ไหมตอนนี้ผมจะตรวจสอบรูปการทำงานก็คือจะตรวจสอบออฟแอมนะครับตรวจสอบทรานซิสเตอร์ตัวนี้แล้วก็ตรวจสอบSG3525ว่าทำงานทั้งระบบได้ไหมโดยผมจะป้อนไฟนะครับป้อนไฟจากมิเตอร์เนี่ยซึ่งเป็นไฟลบนี่ป้อนเข้ามาในตัวป้อนกลับตรงนี้นะครับในฟีดแบ็กนะเนี่ยพิน4ตรงนี้นะขออนุญาตใช้รูปนี้แล้วกันเนี่ยครับขาที่2ซึ่งเป็นอยู่ขากลางเนี่ยเขาจะยิงเข้ามาที่พิน4ครับเมื่อเราจิ้มตรงนี้เมื่อไหร่ปึ๊กเข้าไปเนี่ยเขาจะวิ่งเข้ามาในออฟแอมตัวนี้ออฟแอมตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ติดโปรเทคเกิดโปรเทคขึ้นมาเลยนะครับจากนั้นก็ระบบตรงนี้ถ้าทรานซิสเตอร์นี้ทำงานได้SG ทำงานได้ระบบก็จะตัดการทำงานไปเลยทั้งหมดทั้งระบบตรงนี้ครับเราจะตรวจสอบดูนะว่าจะเป็นอย่างนี้ไหมนะครับลบนะครับมิเตอร์ผมอยู่ตรงนี้นะครับมิเตอร์ลบนะตรงนี้เป็นลบนะครับจับมิเตอร์ตรงนี้นะครับอาจจะดูแล้วงงๆหน่อยนะแตะเข้าไปตอนนี้ IF ทำงานได้ปกตินะ13โวลต์นะครับต่อมาครับผมจะเอามิเตอร์เข็มนะมิเตอร์เข็มตัวนี้นะมิเตอร์เข็มตั้ง R-1 ธรรมดานะครับ R-1 ธรรมดาตัวนี้นะมิเตอร์เข็มตัวนี้นี่นะครับ R-1 นะ R-1 เนี่ยถ้าเราจับที่สีแดงจะติดลบ3โวลต์นะครับก็คือเป็นไฟลบนั่นเองโดยประมาณนี้นะครับผมจะเอาไฟลบนี่ป้อนเข้าไปที่ขานี้ที่ขากลางนะครับตามนี้นะที่ขากลางนะเดี๋ยวป้อนเข้าไปที่ขากลางนะตัวนี้คือระบบเขาทำงานได้ปกตินะป้อนมิเตอร์เข้าไปที่ขากลางครับแตะเข้าไปปั๊บระบบจะหยุดการทำงานเลยนะครับจะติดโปรเทคนะเนี่ยจะติดโปรเทคเลยนะครับติดโปรเทคนะอันนี้เป็นการทดสอบออฟแอมด้วยนะครับทุกอย่างจะติดโปรเทคถ้าไม่ติดแสดงว่ามีอะไรเสียนะครับดูดีๆนะหลายคนถามว่าที่บอร์ดนี่เขามี LED สีแดงสีอะไรอยู่นะครับลองดูนะผมแตะเข้าไปนะเนี่ยที่บอร์ดจะมีสีแดงอยู่นะครับไม่แน่ใจมองเห็นไหมตรงนี้นะจะมีสีแดงนะครับ LED สีแดงอยู่นะครับจะมี LED สีแดงสีเขียวอยู่เนี่ยครับพอมองเห็นนะเนี่ยครับเนี่ยสีแดงตัวนี้ติดก็จะติดโปรเทคครับเขาไม่ทำงานอันนี้แสดงว่าแบมทำงานได้นะครับระบบโปรเทคข้างในแต่จะไม่ใช่ OC นะเป็นโปรเทคอยู่ในบอร์ดของเขานะครับเนี่ยตรงนี้นะเนี่ยคราวนี้โอเคอันนี้ถือว่าทดสอบแล้วออฟแอมทำงานได้ IC ทำงานได้ทรานซิสเตอร์ทำงานได้ทั้งระบบครับเนี่ยตรงนี้นะมีไฟขึ้นนะครับมีไฟขึ้นอันนี้ระบบทำงานปกติผมแตะเข้าไปปั๊บทำงานทันทีเลยครับทำงานคือติดโปรเทคละไม่ทำแล้วครับเนี่ยอันนี้เป็นการทดสอบระบบนะครับก็แสดงว่าถ้าทำอย่างนี้แสดงว่าไฟกระแสไฟที่เราตั้งนี่อาจจะปกติทุกอย่างนะครับแต่ถ้ายังไปเชื่อมแล้วยังไม่ได้คราวนี้ยังไม่ได้ก็จะเป็นชุดนี้ครับชุดด้านหน้าเท่านั้นเองที่วิ่งมาหาวอลลุ่มตรงนี้นะครับมันจะเป็นการบีบปัญหาให้แคบลงนะครับอันนี้เป็นเทคนิคอีกวิธีหนึ่งที่ผมพยายามค้นหาวิธีการตรวจสอบนะครับลองดูนะเมื่อกี้เราตรวจสอบอะไรไปบ้างเดี๋ยวดูวงจรดีกว่าครับดูตัวนี้ดีกว่าเมื่อกี้เราตรวจสอบออฟแอมครับเนี่ยตรวจสอบออฟแอมนะเนี่ยพินที่6พินที่4นะผ
ผมจิ้มมาตรงนี้ครับเอาไฟลบจิ้มตรงนี้นะไฟลบจิ้มตรงนี้มันก็จะวิ่งเข้าที่ออฟแอมนะครับไฟลบเนี่ยจะวิ่งเข้าที่ออฟแอมวิ่งเข้าไปเสร็จ LED ติดนะครับผมไม่รู้ว่าดวงไหนนะติดไป1ดวงติดเสร็จเกิดอะไรขึ้นไอ้ขา6เนี่ยเขาส่งเอาพุทอะไรออกมาเดี๋ยวเราไปวัดกันนะครับเขาส่งเอาพุทออกมาที่ขา6ส่งวิ่งเข้ามาที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้ส่งแรงดันออกมาครับทำงานหรือไม่ทำงานไม่แน่ใจแต่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานได้พอทำงานได้ดึงไฟขา9ลงนะครับดึงหรือเปล่าลองดูก่อนนะเรามาเช็คดูทีละจุดครับพอไฟขา9ไม่มีไอ้11กับ14หยุดการทำงานครับก็หยุดไปเลยเดี๋ยวเราลองวัดที่เอาพุทที่6ก่อนขาออฟแอมขาที่6ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นนะลองดูครับลองไล่สเต็ปนี้ดูนะอันนี้เป็นการทดสอบเชิงลึกนะครับลองดูนะอาจจะงงๆหน่อยนะไปด้วยกันนะผมเช็คที่พินที่6นะครับพินที่6ของออฟแอมคือพินนี้นะเนี่ยพินนี้นะครับพินที่6ของออฟแอมตอนนี้ไม่มีแรงดันออกนะครับลองแตะดูนะแตะเนี่ยครับพินที่6ออก9โวลต์จากที่เอาพุทของออฟแอมเนี่ย0โวลต์ตรงนี้ออก0โวลต์นะตอนนี้ออก0โวลต์แต่เราแตะเข้าไปโปรเทคเขาทำงานเขาออก9โวลต์ครับออก9โวลต์วิ่งทะลุมา LED ทำงานได้เลยนะครับ LED ทำงานได้ตรงนี้นะจากนั้นก็วิ่งทะลุมาด้านไหนคราวนี้วิ่งทะลุมาผมขยับไม่ได้เกิดอะไรขึ้นจากนั้นวิ่งทะลุมาตรงนี้จากไฟ9โวลต์วิ่งมาถึงขา9จะเป็นยังไงลองดูก่อนลองดูนะแป๊บหนึ่งนะย้อนก่อนนะตอนนี้ IF ทำงานได้ปกติพันออกปกตินะแตะเข้าไปปึ๊กเข้าไปนะครับ25โวลต์ไม่ทำงานแล้วนะครับขา6เกิดอะไรขึ้นขา6ออฟแอมขา6ออฟแอมออกเป็น9โวลต์เอาออกปั๊บเป็น0โวลต์เป็น0โวลต์ขา6ออฟแอมไม่มีเอาพุทออกมาก็ทำงานได้พอแตะปั๊บขา6เป็น0โวลต์เป็น9โวลต์ครับเนี่ย9โวลต์นะคราวนี้เราไปดูขา9ครับขา9ของ SG 3525ก็คือขานี้ขา9ขานี้นะขา9มีไฟ 3.8 โวลต์อันนี้ปกตินะครับเวลาผมทำให้ออฟแอมเกิดการโปรเทคคราวนี้ปึ๊กเข้าไปขา9เป็น0โวลต์ครับขา9เป็น0โวลต์ขา8เท่าไหร่ขา8มีไฟ 4.7 โวลต์เราต้องดูเงื่อนไขด้วยนะครับเงื่อนไขของ SG 3525เนี่ยไม่ใช่เฉพาะขา8ที่มีไฟ0โวลต์แล้วขา11 14จะไม่ออกนะครับ1นะขา8เป็นไฟ0โวลต์11กับ14ก็ไม่ออก2ขา9ไฟ0โวลต์11กับ14ก็ไม่ออกเนี่ยแรงดันอยู่ตรงนี้ครับแล้วขา6คราวนี้ขา6 CTRT ไม่มีไฟ11กับ14ก็ไม่ออกเขาจะมีหลายเงื่อนไขอยู่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขนะครับอันนี้ขา8มีนะขา8มีไฟแต่ขา9ไม่มีไฟทำไมเกิดอะไรขึ้นขา9มีไฟไล่ไฟไล่สัญญาณดูนะครับลองดูไล่นะดูที่วงจรตัวนี้นะครับผมป้อนไฟเข้ามาที่พิน4นะครับเป็นไฟลบนะเขาวิ่งมาที่ออฟแอมตัวนี้ออฟแอมตัวนี้ได้ไฟลบหรือไฟบวกก็ตามแต่เนี่ยเอาไว้ให้เข้าใจว่าพอออฟแอมทำงานเสร็จมีไฟแรงดันออก9โวลต์9โวลต์วิ่งมานี่มาทำให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานอย่างสมบูรณ์ 100% เขาจะดึงไฟขา16ครับขา16จะมีไฟแรงดันนั่งอิงอยู่V reference นี่6โวลต์5โวลต์ไอ้5โวลต์ตรงเนี้ยจะวิ่งมาที่ขา9ครับแต่วิ่งมาเป็น5โวลต์ไม่ได้เต็มเพราะว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานอยู่แต่ทำงานยังไม่เต็ม 100% ก็เลยเหลือแค่ประมาณ 3.9 ที่เราเห็น 3.9 โวลต์นะครับแต่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ได้รับไบอาสเสร็จจากไอ้ขา6ตรงนี้ครับเกิดโปรเทคนั่นเอง 100% ครับ 100% เขาดึงไฟลงเป็น0โวลต์ไปเลยพอเป็น0โวลต์ขา9ไม่มีไฟครับก็เลยเกิดก็เลยตัดการทำงานครับไม่มีแรงดันออกไม่มีพันออกที่11กับ14นะครับเป็นลักษณะนี้นะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นการเทสโปรเทคนะครับที่ได้ตรวจได้หลายอย่างด้วยนะครับลองดูนะเนี่ยปั๊บลองดูนะปึ๊ดเข้าไปเนี่ยครับหยุดการทำงานนะหยุดการทำงานดูขา9ครับขา9ปกติอยู่ได้ประมาณ 3.7 3.8 โวลต์พอตัวนี้ทำงานนะครับตัวนี้ทำงาน 100% เลยเนี่ยตัดเลยนะครับเวลาเชื่อมจริงๆเนี่ยไอ้แรงดันไฟที่ป้อนกลับตรงนี้จากตู้จากบอร์ดด้านล่างนะครับจากบอร์ดตรงกลางก็จะมา
เข้าที่ขานี้2ขานี้ขานี้เป็นขาไฟบวกไอ้ที่ผมทิกอยู่เนี่ยเป็นขาไฟบวกขานี้เป็นขาไฟลบขาไฟลบจะวิ่งมาด้านหน้าแต่ขาไฟบวกเราเอาลบไปป้อนครับเลยเป็นลักษณะนี้ถามว่าเขาทำเพื่ออะไรคนนี้อ้าวหายไปไหนแล้วเขาทำเพื่อเวลาเชื่อมครับเวลาเชื่อมป้อนกับไฟเขาจะแรงไฟเขาจะขึ้นลงที่ขาเก้าจะเป็นไฟที่ขึ้นลงนะครับคือเขาจะปรับให้มีความสมดุลอยู่ตลอดเวลาแต่ไฟจะแรงมากแรงน้อยอยู่ที่วอลลุ่มครับวอลลุ่มเข้ามาที่ขา6เนี่ยพิน6ของเราเนี่ยครับพิน4เนี่ยก็จะเป็นป้อนกลับด้วยนะครับก็จะมีก้อนกลับทั้งบวกทั้งลบนะไล่ดูนะครับอยู่ตรงไหนเอ่ยชุดป้อนกลับเนี่ยครับเนี่ยพิน4พิน6นะเอาให้ละเอียดลึกซึ้งเนี่ยครับเนี่ยไอพิน2นี่ป้อนกลับเป็นบวกไอพิน1นี่ป้อนกลับเป็นลบนี่จะวิ่งมาด้านนี้มาดึงให้ตันเตอร์ตรงนี้ทำงานดึงขึ้นดึงลงให้ไฟสูงไฟต่ำตรงนี้ก็เข้าไปในบอร์ดดึงขึ้นดึงลงประมาณนี้อะแดปอยู่งี้นะครับโอเคครับตอนนี้ถามว่าปกติไหมผมป้อนตรงนี้เข้ามาระบบทำงานโปรดักชันทำงานด้านนี้ปกติแล้วจากด้านนี้ครับจากด้านนี้12โวลต์เข้ามาด้านนี้ก็ปกติเพราะว่าเราวัดได้6โวลต์วัดได้3โวลต์ตรงนี้อันนี้ปกติอันนี้ปกติถ้ายังเชื่อมไม่ได้อยู่คราวนี้กระแสเบาๆตั้งแต่ R ตัวนี้ครับเนี่ย R ตัวนี้จนมาถึงแค่นี้ครับแค่นี้นี่คือปัญหาของเขาแค่นั้นเองนะครับมันจะบีบแคบลงตรงนี้นะครับไอ้ตัวนี้อยู่ตรงไหนคนนี้ก็นี่ครับใกล้ๆเลยนะนี่ครับนี่เลยเนี่ย2-3 ตัวกับไดโอดกับซีเนอร์แค่นี้ครับแล้วก็วิ่งมาที่ทิมเมอร์แล้วก็เข้าไปที่บอร์ดเข้ามาที่พิน6เข้าที่บอร์ดแล้วก็ตัวนี้ป้อนกลับยิงเข้ามาที่พิน4โดยตรงพิน4ผ่านออฟแอมแล้วก็วิ่งมาอย่างที่เห็นอันนี้สมบูรณ์แล้วในบอร์ดน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับแล้วก็ชุดป้อนกลับอะไรต่างๆครบแล้วถ้ามีปัญหาคือชุดนี้ครับเดี๋ยวเราไปทดลองเชื่อมกันครับผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรโอเคครับมาทดลองลุ้นกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะเปิดเครื่องเลยนะครับ3 2 1ตอนนี้ปรับไว้ต่ำสุดนะ20 แอมป์นะครับ20 แอมป์นะก็ลองดูครับเป็นยังไงเชื่อมได้ไหมเชื่อมได้นะครับก็แรงขึ้นไหมนะครับมีสะเก็ดไฟนะประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับคราวนี้ผมปรับมาสัก100 แอมป์นะครับลองดูนะครับเป็นยังไงนะได้นะครับเนี่ยได้นะปกตินะลองดูนะครับปรับต่ำนะครับประมาณนี้นะได้นะปรับสูงนะครับปรับแรงขึ้นนะได้นะครับแรงสุดนะครับก็โอเคถือว่าเชื่อมได้ตามปกตินะครับก็แสดงว่าทฤษฎีที่เราทดสอบกันมานี่ถือว่าใช้งานได้นะครับโอเคครับมาสรุปตอนท้ายกันอีกนิดนึงนะครับสรุปแล้วก็เจ้าตัว C แทนนัมตัวนี้เสียนะครับก็ตัวนี้ผมก็เพิ่งเห็นอาการเสียเขาลักษณะนี้นะคือตอนที่เราไปเชื่อมในครั้งแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่เสียนะครับอาจจะเริ่มเสื่อมสภาพก็เลยเก็บประจุไม่ค่อยได้นะครับก็เลยทำให้ไฟที่ขา8เดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีนะครับกระแสก็เลยเบาตามปกติตามธรรมชาติไปโชคดีครับที่เขาเสียแต่ถ้ายังตอนที่เชื่อมอยู่เนี่ยตอนที่ซ่อมอยู่ยังเป็นเนื้อหาอย่างนี้ก็จะทำให้ลำบากนะครับเพราะว่าเราจะหาตัวนี้ไม่เจอสักทีตัวนี้ก็จะยังมีไฟอยู่ประมาณ 4.8 โวลต์ผมคาดการว่าถ้าเกิดตัวนี้ไม่เสียตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะก็จะทำให้วัดตรงนี้ก็ได้วัดตรงไหนก็ได้หมดนะครับก็จะทำให้เราหาไม่เจอนะครับพอดีว่ามาเปิดปั๊บนี่แรงดันตรงนี้ไม่ออกเลยตรงนี้เขาแห้งไปทันทีเลยครับไอ้ตรงนี้แห้งเลย 100% ไปเลยนะครับก็เลยเป็นการที่ผมโชคดีมากนะครับก็โอเคนะครับในคลิปนี้อาจจะยาวมากนะครับเพราะมีการตรวจสอบในส่วนของ Op Amp ตรวจสอบระบบ Protection อะไรต่างๆนะครับเราจะได้ตัดปัญหาต่างๆเป็นการตรวจสอบในเชิงลึกด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ